เป็นเหมือนครัวกลางครับคอยจัดเตรียมวัตถุดิบลดขั้นตอนการผลิตลดต้นทุนลดแรงงานแล้วก็ลดการสูญเสียให้กับร้านอาหารเพื่อทำให้ร้านอาหารทำงานได้ง่ายๆก็เหมือนกับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับผมตัวโรงงานของเราเองเปิด 24 ชั่วโมง 365 วันไม่มีวันหยุดเลยนั่นหมายความว่าเรามีคนคอยสแตนด์บายรับออเดอร์ให้กับลูกค้าส่งตรงถึงหน้าบ้านด้วยพาร์ทเนอร์ของเราเข้าใจผู้ประกอบการมองเห็นเพนพอยต์หรือปัญหาและแก้ปัญหาให้ถูกจุดเข้าใจทั้งลูกค้าและก็เข้าใจทั้งปลายทางของลูกค้าด้วยทำให้ตัวเราเองสามารถทำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้ดีที่สุดครับผมวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูธุรกิจอาหารแต่ไม่ใช่ร้านอาหารครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจมากๆคือธุรกิจตัดแต่งเนื้อสัตว์และวัตถุดิบสำหรับส่งต่อให้ร้านอาหารต่างๆครับ CMW Food Support ครับพี่วิทย์ครับ CMW Food Support ชื่อเกี่ยวกับอาหารแต่ไม่ใช่ร้านอาหารแน่ๆใช่ไหมพี่ถูกแล้วครับนัทจริงๆตัวโรงงานของเราเป็นโรงงานที่คอยผลิตวัตถุดิบซัพพอร์ตให้กับร้านอาหารอีกทีหนึ่งครับเป็นเหมือนครัวกลางครับคอยจัดเตรียมวัตถุดิบลดขั้นตอนการผลิตลดต้นทุนลดแรงงานแล้วก็ลดการสูญเสียให้กับร้านอาหารเพื่อทำให้ร้านอาหารทำงานได้ง่ายๆครับผมพี่มาเริ่มธุรกิจนี้ได้ยังไงครับจุดเริ่มต้นจากประสบการณ์ของผมในการบริหารธุรกิจร้านอาหารมานานกว่า18 ปีนะครับทำให้เห็นจุดอ่อนของธุรกิจร้านอาหารว่าจริงๆแล้วนะครับการเตรียมวัตถุดิบที่หน้าร้านนะครับทำให้เกิดการสูญเสียและก็ปัญหาของพนักงานที่ลาออกเข้าออกบ่อยๆครับทำให้เกิดความผิดพลาดนะครับต่อในเรื่องสูตรอาหารแล้วก็รสชาติที่ไม่แน่นอนครับเพราะฉะนั้นร้านอาหารควรจะมีครัวกลางหรือโรงงานที่มีมาตรฐานในการผลิตช่วยจัดเตรียมวัตถุดิบให้เพื่อลดต้นทุนและทำให้สามารถทำอาหารได้เร็วขึ้นนั่นเองครับผมจริงๆแล้วโอกาสเริ่มจากที่โควิด -19 นะครับธุรกิจอาหารปิดตัวลงตัวเราเองก็ลาออกจากงานนะครับมาก่อตั้งบริษัทนะครับเพื่อรองรับการทำธุรกิจของ Cloud Kitchen นะครับก็เป็นเหมือนกับร้านอาหารเล็กๆนะครับที่ไม่มีพื้นที่มากตัวผมเองก็คอยจัดเตรียมวัตถุดิบให้กับกลุ่ม Cloud Kitchen เพื่อที่จะได้ทำได้รวดเร็วแล้วก็เสิร์ฟลูกค้าออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนั่นคือจุดเริ่มต้นในระหว่างที่เกิดโควิดก็เหมือนกับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับผมโอ้โหผมได้ยินแบบนี้แล้วผมอยากเห็นขั้นตอนการตัดแต่งเนื้อสัตว์และวัตถุดิบแล้วครับพี่พาผมไปดูได้ไหมครับได้เลยครับดังนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยโอเคครับเชิญเลยครับทางนี้นะครับโอ้พี่โรงงานสะอาดมากครับพี่วิทย์ผมอยากให้พี่เนี่ยได้เล่าเรื่องของขั้นตอนการตัดแต่งเนื้อสัตว์แล้วก็วัตถุดิบแต่ก่อนอื่นผมอยากรู้ว่าของพี่เนี่ยมีเนื้อสัตว์อะไรบ้างครับครับโดนัทจริงๆแล้วนะครับโรงงานของเรานะครับรับตัดแต่งเนื้อสัตว์หลายประเภทนะครับมีเนื้อหมูนะครับเนื้อไก่เนื้อปลาแล้วก็เนื้อวัวนะครับโอ้แสดงว่าต้องการเนื้อสัตว์อะไรแจ้งพี่ได้หมดใช่ครับจริงๆแล้วตัวโรงงานของเรานะครับรับจัดหาวัตถุดิบนะครับให้กับกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านอาหารนะครับห้างสรรพสินค้านะครับแล้วก็กลุ่มแม่ค้าออนไลน์ครับที่ต้องการทำโปรดักต์ตามความต้องการของลูกค้าครับไม่ว่าจะเป็นตัดแต่งพิเศษนะครับความหนาความบางเท่าไหร่จะตัดแบบไหนนะครับจะเป็นสเต็กจะเป็นชาบูจะเป็นปิ้งย่างนะครับตัวเราสามารถบริการนะครับการตัดแต่งให้ตามความต้องการของลูกค้าหรือเราเรียกว่า tailor made นั่นเองนะครับโอ้โหหลังจากที่เราได้รู้ความต้องการของลูกค้าแล้วขั้นตอนต่อไปแล้วพี่ทำอะไรต่อครับครับจริงๆแล้วนะครับขั้นตอนแรกที่เริ่มต้นคือเราจัดหาวัตถุดิบตามความต้องการของลูกค้าก่อนที่เราจะตัดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อนำเข้านะครับจากประเทศต่างๆอย่างเช่นญี่ปุ่นออสเตรเลียอาร์เจนตินานะครับหรือว่าจะเป็นเนื้อหมูนะครับเนื้อหมูทั่วไปเนื้อหมูโคโรบุตะหรือว่าเนื้อหมูชนิดพิเศษต่างๆนะครับเนื้อไก่เนื้อปลาเราสามารถ
จัดหาวัตถุดิบได้จากทั่วโลกนะครับ อืม เพื่อที่จะมาบริการความต้องการของลูกค้า เมื่อเราได้วัตถุดิบเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะถามความต้องการของลูกค้าว่าต้องการตัดแต่งแบบไหนหนาบางเท่าไหร่มีสเปคยังไงบ้างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องมาถามขั้นตอนของลูกค้าว่าต้องการจะตัดอย่างเดียว หรือว่าต้องการให้เราเตรียมวัตถุดิบให้ด้วย โอ้ นะครับ มีอย่างนี้ด้วย ใช่ครับ โอ้แล้วหลังจากที่รู้ความต้องการของลูกค้าแล้ว ครับ ขั้นตอนแรกแล้วพี่ ครับขั้นตอนแรกเราก็นำวัตถุดิบเข้ามานะครับตรวจสอบความสะอาดนะครับเช็คความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องเตรียมนะครับอย่างเช่น วัตถุดิบที่แช่แข็งเราก็ต้อง ครับ เตรียมทำละลายนะครับ อ่า เพื่อให้สามารถตัดแต่งได้ตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งการทำละลายก็จะมีอยู่หลายขั้นตอนนะครับ ครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการตัดแบบไหนอย่างเช่น ละลายที่อุณหภูมิ 10 องศา ครับ นะครับละลายอุณหภูมิที่0องศา อืม นะครับหรือละลายที่อุณหภูมิแช่เย็น ครับ นะครับก็ขึ้นอยู่กับว่าชนิดเนื้อนั้นๆ ต้องเอาไปทำอะไรนะครับ อ๋อ หรือว่าความต้องการของลูกค้าบางท่านต้องการให้เราปรุงรสให้ ครับ นะครับให้เราหมักให้ หรือลูกค้าบางคนต้องการให้เราทำให้สุกไปแล้วกึ่งหนึ่ง อ่าน นะครับหรือสุกไปแล้ว 70%ตัวเราเองก็สามารถทำได้เช่นกันครับนัท ขั้นตอนที่เราทำเนี่ยเราเรียกว่าเราจัดเตรียมวัตถุดิบให้พร้อม ครับ หรือว่าเ r ร p คุกนั่นเองนะครับคือการเตรียมนะครับเ r ร p คุกหรือเซมิคุกเนี่ยเรามีทำได้หลายรูปแบบครับไม่ว่าจะเป็น P-fry หรือการทอดไปก่อน P-bake คือการอบไปก่อน ครับ P-boil คือการต้มไปก่อนนะครับหรือว่าจะเป็นซูวีที่ต้องการความสุกนะครับของเนื้อสเต็กดันเน็ตของสเต็กเนี่ยตามความต้องการของลูกค้า อันนี้เราก็สามารถทำได้ เพื่อลดขั้นตอนและก็ลดเวลาในการทำอาหาร แล้วหลังจากที่เราได้เตรียมขั้นตอนนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำอะไรต่อครับ ครับขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราทำตามความต้องการเสร็จแล้ว เราก็จะมีการแพ็คบรรจุครับ ซึ่งตัวโรงงานเราเองเนี่ยก็สามารถเลือกแพ็คบรรจุได้หลายแบบนะครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นแวคคัมแพ็คนะครับหรือเราเรียกว่าการแพ็คสุญญากาศ หรือว่าจะเป็นแวคคัมสกินแพ็คคือการแพ็คสุญญากาศแบบแนบชิดติดเนื้อเข้าไปเลย อย่างนี้มันต่างกันยังไงครับพี่วิทย์ ครับการแวคคัมแพ็คหรือการแวคคัมสกินแพ็คเนี่ยเป็นการยืดอายุของสินค้านะครับ อ๋อ ที่จะทำให้การเก็บรักษาสินค้าได้นานขึ้นนะครับตัวแวคคัมสกินแพ็คเนี่ยเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับที่มีฟิล์มไฮแบรีเออร์หรือที่มีฟิล์มความหนาเป็นพิเศษ ที่จะทำให้ออกซิเจนเนี่ยไม่สามารถซึมเข้าไปในตัวผลิตภัณฑ์เราได้ทำให้ ครับ ตัวอายุของสินค้านั้นยืดออกไปได้อีกครับผม โอ้ แล้วอย่างนี้ระยะเวลาในการเก็บรักษานี่อยู่ได้นานแค่ไหน โดย ครับ ปกติถ้าเป็นตัวแวคคัมสกินแพ็คนะครับการเก็บรักษาที่เป็นอาหารแช่แข็งก็จะอยู่ได้ 1 ปีนะครับ ครับ ส่วนสำหรับอาหารแช่เย็นก็อยู่นานได้ถึง 21 วันนะครับ โอ้ ในเรื่องของอุณหภูมิอะพี่การเก็บรักษา ครับอุณหภูมิการเก็บรักษาก็มีหลายห้องเย็นนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าในโรงงานของเรามีอุณหภูมิห้องเย็นที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นลบแช่แข็งก็จะเป็นลบ 25 องศานะครับ ถ้าเป็นแช่เย็นก็จะเป็น0ถึง4องศา ครับ นะครับ ถ้าเป็นห้องธรรมดาก็จะเป็น 10 องศานะครับ นี่ อันนี้ก็คือความแตกต่างกันของห้องเย็นครับผม ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมครั ใช่ครับที่น้องนัทเห็นอยู่ข้างหน้านี้ก็คือห้องเย็นที่เราแยกอุณหภูมินะครับ เพราะว่าอุณหภูมิที่แตกต่างกันจะมีผลกับความสดใหม่ของสินค้า ครับ โรงงานเรามีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่าวัตถุดิบที่เรานำเข้ามา ควรจะจัดเก็บอุณหภูมิไหน หรือควรจะเตรียมที่อุณหภูมิไหน เพื่อรักษาความสดใหม่ของตัวสินค้านั่นเองครับผม โอ้โห พี่ละเอียดมากไม่ปล่อยเลย หลังจากนี้ขั้นตอนต่อไปแล้วครับ ครับขั้นตอนต่อไปเมื่อเราผลิตสินค้าเสร็จแล้วก็นำจัดเก็บอุณหภูมิที่ถูกต้อง แล้วก็นำจัดส่งสินค้านะครับถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ตัวโรงงานของเราเองเปิด 24 ชั่วโมง 365 วัน ว้าว ไม่มีวันหยุดเลย นั่นหมายความว่าเรามีคนคอยสแตนบายรับออเดอร์ให้กับลูกค้า และก็จัดส่งตรงในกรุงเทพและปริมณฑลครับ ส่วนต่างจังหวัดเราก็มีบริการนะครับรถห้องเย็นนะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านด้วยพาร์ทเนอร์ของเราเช่นกันครับผม โอ้โห สมมุติว่าถ้าผมอยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารครับพี่วิทย์
ผมต้องสั่งกับพี่เท่าไหร่ หรือเริ่มต้นยังไงบ้างค จ รับ ริงๆแล้วน้อยมากครับนัดครับร้านอาหารนะครับที่เป็น SME หรือผู้ประกอบการที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ หรือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ไลฟ์สด ครับ ต้องการทำโปรดักต์นะครับเพื่อไปไลฟ์ขาย เริ่มต้นแค่ 50 กิโลเองครับ โอ้ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ครับ สำหรับสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะใช้นะครับมันง่ายสำหรับผู้ประกอบการที่มีต้นทุนน้อย และอยากเริ่มต้นธุรกิจของตัวเองนะครับขั้นต่ำในการสั่งสินค้าของเราคือ 50 กิโลครับผม โอ้โห ไม่เยอะเลย ไม่เยอะเลยครับ 50 กิโลไลฟ์วันเดียวก็หมดแล้วครับ หรือว่าจริงๆ โดยปกติเนี่ย ถ้าเป็นร้านอาหารที่เริ่มต้นนะครับ 50 กิโลเนี่ย ก็จะใช้ได้ประมาณสัก 2-3 วันประมาณนี้ค ค รั รับ สินค้าก็หมดแล้วครับผม โอ้พี่เวทครับ ผมได้ไปดูขั้นตอนการตัดแต่งเนื้อสัตว์แล้ววัตถุดิบเรียบร้อยแล้วพี่ยอดขายแล้วครับพี่เป็นยังไงบ้างครับ ครับตลอดระยะเวลาที่เราเปิดมา 4 ปีนะครับ ยอดขายก็เติบโตขึ้นทุกปีนะครับ 20-35% ทุกๆปีนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆเลยครับ โอ้โหแล้วอย่างนี้ในเรื่องของการตลาดมันจะเติบโตไปในทางทิศทางไหนครับ จริงๆ ธุรกิจของเรานะครับก็เติบโตกับธุรกิจอาหารร้านอาหารหรือว่าจัดเลี้ยงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากผู้บริโภคยังทานข้าวนอกบ้านนะครับหรือว่ายังซื้อสินค้าพร้อมทานพร้อมปรุงกลับไปทำที่บ้าน อุตสาหกรรมนี้ก็จะเติบโตไปด้วยเช่นกันครับผม แล้วอย่างนี้มีในเรื่องของปัญหาหรืออุปสรรคไหมครับพี่วิทย์ แน่นอนครับทุกธุรกิจก็ย่อมมีอุปสรรคธุรกิจของเราก็เช่นกันครับปัญหาของเราจริงๆ ก็ขึ้นอยู่กับราคาวัตถุดิบที่ผันผวน แล้วก็โรคระบาดของเนื้อสัตว์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ รวมไปถึงการแข่งขันที่สูงนะครับและปัจจุบันก็มีผู้ประกอบการที่เริ่มทำธุรกิจเหมือนเราคล้ายๆเรามากขึ้น แต่ด้วยความแตกต่างเราก็จะสามารถผ่านพ้นไปได้ครับผมจริงๆปัญหาของเราก็คืออย่างที่บอกไปครับว่าต้นทุนวัตถุดิบของเราครับเนื่องจากเป็นสินค้าเกษตรบางครั้งเราก็ไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าต้นทุนวัตถุดิบจะมีการปรับขึ้นหรือเปล่านะครับอย่างเช่นโรคระบาดไข้หวัดนกนะครับแอฟริกันสวายฟลูนะครับที่เกิดขึ้นนะครับหรือว่าล่าสุดก็คือลาพิสกินแล้วก็ตัวแอนแทรกนะครับที่เกิดขึ้นในวัวสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนแต่เอฟเฟกต์กับต้นทุนสินค้าของเรานะครับซึ่งการที่เราจะไปปรับราคาลูกค้าเนี่ยก็ค่อนข้างยากเนื่องจากลูกค้าเราส่วนมากเป็นกลุ่มธุรกิจร้านอาหารซึ่งเมนูเนี่ยได้ทำไว้ล่วงหน้าแล้วการทำราคาก็ทำไว้ล่วงหน้าเช่นกันเพราะฉะนั้นตัวเราเองก็ต้องยืนราคาให้กับลูกค้าให้ได้ครับผม แสดงว่ากระทบต่อเราเป็นอย่างมากเหมือนกันใช่ไหมพี่ ครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะประมาณการหรือการคาดเดาราคาเนี่ยต้องเผื่อความเสี่ยงในเรื่องของปัจจัยเหล่านี้ด้วยครับ ครับ แล้วอย่างนี้พี่มีที่ปรึกษาหรือมีตัวช่วยไหมครับ ครับจริงๆที่ปรึกษาของเราตลอดมาก็คือกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือว่าดีพร้อมนั่นเองนะครับตัวเราเองก็ได้รับการส่งเสริมจากกรมเป็นอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นการอบรมในหลายๆหลักสูตรนะครับ ครับ รวมไปถึงอาจารย์ที่ปรึกษาที่เข้ามาให้ความรู้แล้วก็พัฒนาขบวนการผลิตนะครับลดต้นทุนเพิ่มศักยภาพนะครับต้องบอกว่ากรมส่งเสริมเป็นอีกหนึ่งกรมที่ซัพพอร์ตและเคียงคู่บริษัทมาตั้งแต่เริ่มเลยครับ อย่างนี้พี่ได้ไปเข้าโครงการอะไรกับกรมไหมครับ โอ้เยอะมากครับหลักสูตรที่ผมได้เรียนจากกรมส่งเสริมเช่นคพอนะครับดิจิตอล MDic ครับ นะครับ BCG นะครับแล้วก็หลักสูตรอื่นๆอีกมากมายเลยครับนับไม่ถ้วนครับผม เป้าหมายในอนาคตล่ะครับ พี่วางไว้ว่ายังไงบ้างครับ เป้าหมายในอนาคตของบริษัท CMW Food Support เองนะครับก็คือขยายไปในต่างประเทศนะครับ ครับ เช่นกลุ่มประเทศในอาเซียนก็คืออินโดนีเซียนะครับฟิลิปปินส์นะครับที่มีอัตราการบริโภคค่อนข้างสูงประชากรเยอะนะครับแล้วก็ธุรกิจอาหารก็เติบโตด้วยเช่นกันนะครับรวมไปถึงทวีปแอฟริกาอย่างประเทศไนจีเรียนะครับซึ่งก็มีประชากรเยอะอัตราการบริโภคค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับเราก็จะยกโมเดลธุรกิจของ CMW Food Support เนี่ยไปเปิดแล้วก็ให้บริการกับกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านอาหารฟู้ดเซอร์วิสโฮเลกาหรือว่าเป็นโมเดิร์นเทรดต่างๆ เช่นกันครับผม มาถึงคำถามสำคัญมากดีกว่าครับ อะไรคือหมัดเด็ดของ CMW Food Support ครับพี่วิทย์ครับ หมัดเด็ดของเรานะครับก็คือเข้าใจผู้ประกอบการนะครับมองเห็นเพนพอยต์หรือปัญหาและแก้ปัญหาให้ถูกจุดนะครับรวมถึงให้ความใส่ใจและมีความเข้าใจเป็นอย่างดี เข้าใจทั้งลูกค้าและก็เข้าใจทั้งปลายทางของลูกค้าด้วยทำให้ตัวเราเองสามารถทำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าได้ดีที่สุดครับผม จากวัตถุดิบต้นน้ำที่ดี ขั้นตอนการตัดแต่ง และความพร้อมในการรองรับทุกความต้องการของลูกค้าทำให้เติบโตแบบก้าวกระโดดในทุกๆปี CMW Food Support